ทิ้งไว้ตายไม่ไปเลยถ้า500มันจะก็ลองหายเลยแรงไม่ได้พี่ลองดูให้พร้อมผมว่าไม่ถึงบ้างไม่รู้อะ 4 เดือน 5 เดือนผมว่าน่าจะเนี่ยนะ ถ้าล้างเรื่อยๆเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใช้ทราย ล้างประจำอ่ะ ล้างประจำ แค่ผมว่าเอาหัวโรตารี่แล้ว โร ก็ ตารี่ยังไงก็ออก ก็หัวโรตารี่